list systematic list และ unsystematic list นะครับให้ดูรูปนี้เราจะเข้าใจขึ้นสมมติว่าผมมีพอร์ตโฟลิโอ A เนี่ยอยู่ตรงนี้ผลตอบแทนมันเท่ากับ market เลยนะที่ได้รับคาดการณ์ว่าจะได้ผลตอบแทนเท่า market แต่มันเสี่ยงกว่ากับ market portfolio อยู่ตรงนี้นะครับได้ผลตอบแทนเท่า A แต่เสี่ยงน้อยกว่าโดยรวมคือ standard deviation ของตัว A เยอะกว่าของ market จริงๆต้องบอกนิดนึงว่าเป็นเพราะว่า A กับ M มันมีหลักทรัพย์ที่อยู่ในพอร์ตโฟลิโอเหมือนกันเลยทุกอย่างแต่ว่า A กับ M มีสัดส่วนของแต่ละหลักทรัพย์ไม่เท่ากันเท่านั้นเองว่ามีหุ้นทุกตัวเหมือนกันหมดเลยแต่เพียงแต่สัดส่วนไม่เท่ากันแค่นั้นเองถูกไหมมันก็เลยได้เป็น A กับ M ออกมา2พอร์ตถ้ามองง่ายๆนะครับแล้วทำไมผมไม่จัดการกับ A โดยการปรับสัดส่วนให้มันเป็น M วะมันจะได้ผลตอบแทนเท่าเดิมแต่ความเสี่ยงน้อยลงถูกไหมการที่ผมปรับสัดส่วนแล้วทำให้ผลตอบแทนมันเท่าเดิมแล้วแต่ความเสี่ยงน้อยลงนั่นแหละกระบวนการนั้นนะเขาเรียกว่ากระบวนการที่เรียกว่าทำการ diversification เป็นการลดความเสี่ยงถูกไหมเป็นการลดความเสี่ยงคือทำการกระจายความเสี่ยงให้มันดีขึ้นเนี่ยความเสี่ยงผมก็ลดน้อยลงแปลว่า A เนี่ยมันยังกระจายความเสี่ยงได้ไม่ดีพอถูกไหมถ้าปรับสัดส่วนใหม่มันจะกระจายความเสี่ยงได้ดีขึ้นมันก็จะกลายเป็น M นั่นเองถูกไหมฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงมันก็เลยแบ่งเป็น2 กลุ่มแรกคือความเสี่ยงที่มันยังสามารถกระจายได้อีกไอ้กลุ่มเนี้ยนะครับสามารถ diversify ได้อีกกลุ่มเนี้ยมันเรียกความเสี่ยงที่ว่า unsystematic risk แต่ไอ้ความเสี่ยงที่บอกว่าสุดๆแล้วอ่ะกระจายความเสี่ยงแล้วยังไงก็ตามก็ยังต้องเหลืออยู่ไอ้กลุ่มเนี้ยมันเรียกว่า systematic risk ฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าพอร์ตโฟลิโอ M เนี่ยนะครับถือว่าเป็นพอร์ตโฟลิโอที่กระจายความเสี่ยงได้ดีที่สุดแล้วไม่สามารถกระจายความเสี่ยงได้มากกว่านี้แล้วอย่างนี้เขาเรียก well diversify เมื่อในมัน well diversify แล้วสิ่งที่มันเหลืออยู่ในความเสี่ยงของ M เนี่ยก็จะเหลือแค่ systematic risk ถูกปะแต่สำหรับ A นะครับ A จริงๆมันสามารถจัดสัดส่วนได้ใหม่มันแล้วให้กลายเป็น M ที่ความเสี่ยงสามารถลดลงได้แต่การที่เราไม่จัดสัดส่วนมันเนี่ยก็แปลว่าเรายังไม่ well diversify ยัง diversify ไม่ดีพอยังมา diversify ไม่ดีพอมันก็เลยมีความเสี่ยงกันอยู่ทั้ง2 ตัวคือความเสี่ยงที่เป็น systematic risk และ unsystematic risk นั่นเองผสมกันอยู่โดย2 ตัวนี้รวมกันเนี่ยมันก็เรียกว่า total risk นั่นแหละนะครับ total risk อาจารย์ครับทุกพอร์ตที่อยู่ข้างล่างเส้นแดงนี่คือหุ้นตัวเดียวกันหมดเองนะน้ำหนักต่างกันอยู่บนเส้นเนี้ยทั้งหมดอยู่ทั้งในทั้งหมดเนี่ยคือหุ้นตัวนี้หุ้นเหมือนกันหมดแต่น้ำหนักต่างกันเท่านั้นเองซึ่งตัว unsystematic risk เนี่ยมันมีชื่อนะมันชื่อ unsystematic risk ได้บางคนเรียกว่า unique risk บางคนเรียกว่า diversifiable risk บางคนเรียกว่า firm specific risk เนี่ยชื่อมันทั้งหมดเลย diversifiable risk เนี่ยก็ชื่อมันตรงไปตรงมาแล้วคือ risk ที่ยังสามารถ diversify ได้อีกถูกปะส่วน systematic risk เนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่า non diversifiable risk หรือจริงๆนะบางทีเขาเรียกว่า market risk เลยเพราะว่ามันคือ risk ของ market portfolio เนี่ยมันเลยเรียกว่า market risk ฉะนั้นความเสี่ยงโดยรวมนะ total risk เนี่ยจริงๆมันคือ systematic risk บวก unsystematic risk นั่นแหละเพียงแต่ว่า market portfolio มันเหลือแค่เฉพาะ systematic risk เท่านั้น unsystematic risk ไม่มีแล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าส่วนที่เป็น systematic risk เยอะหรือน้อยหรือว่า portfolio A เนี่ยมีสัดส่วนที่เป็น systematic risk เยอะหรือน้อยให้ดูจากอะไรให้ดูจาก correlation ระหว่าง A กับ M คิดง่ายๆถ้า A กับ M ไปในทิศทางเดียวกันคิดว่ามี systematic risk เยอะหรือน้อย M คือตัวแทนของอะไรตัวแทนของ systematic risk ถูกปะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวแทนของ systematic risk ถ้า A เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับ systematic risk แต่ว่ามี systematic risk เยอะหรือน้อยเยอะถูกปะเยอะถูกปะก็เหมือนกับว่าอันนี้เป็นตัวแทนของ systematic risk ไงและอันนี้มันก็คือเคลื่อนไหวตาม systematic risk
การที่มันเคลื่อนไหวตาม systematic risk แปลว่ามันก็ต้องมีส่วนที่เป็น systematic risk เยอะถูกปะแต่ถ้ามันเคลื่อนไหวส่วนทางกับ systematic risk แปลว่ามันมี systematic risk น้อยถูกปะซึ่ง correlation ก็คือน้อยถ้า correlation น้อย systematic risk ก็น้อยถ้า correlation เยอะ systematic risk ก็เยอะถูกปะแล้วจริงๆเนี่ยไอตัว unsystematic risk มันเกิดจากอะไร อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเศรษฐกิจมันเกิดแย่มากๆถามว่าหุ้นทุกตัวลงเหมือนกันป่ะเศรษฐกิจแย่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าหุ้นมันลงระนาวทุกตัวถูกป่ะลงมา1,200เนี่ยถามว่าคุณกระจายความเสี่ยงโดยการลงทุนในหุ้นหลายๆตัวคุณลงความเสี่ยงนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะคุณลงตัวไหนก็ลงถูกไหมกระจายยังไงก็ลงใช่ไหมไอ้กลุ่มนี้เขาเรียกว่า systematic risk นะครับส่วนอย่างเช่นตอนนั้นที่หุ้น CP ลงเพราะว่ามีข่าวคุณก่อสร้างออกมาถามว่าหุ้นตัวอื่นมันลงตามได้ไหมใช่ไหมฉะนั้นถามว่าถ้าคุณลงทุนในหุ้น CP เนี่ยนิดเดียวผลกระทบของหุ้นของพอร์ตพวกเราคุณจะเยอะป่ะนั่นแหละมันถูก diversify ไปเพราะว่าผลของหุ้น CP ที่เป็นตัวมันเองน้อยลงนะฉะนั้นในส่วนที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับตัวมันเองก็คือส่วนที่เป็น unsystematic risk นั่นเองถูกไหมซึ่งเขาก็เลยเรียกไอ้ตัว unsystematic risk เนี่ยบางทีเขาเรียกว่า unique risk เนี่ยหรือที่ว่า firm specific risk เขาก็ทำการทดสอบนะเฮ้ยแล้วต้องหุ้นสักกี่ตัวมันถึงจะ diversify ได้ดีพอเพราะจริงๆไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยนะเขาบอกว่าถ้าคุณใช้หุ้นแค่ 12-18 ตัวเนี่ยนะครับอยู่ระหว่าง 12-18 ตัวเนี่ยคุณก็ diversify unsystematic ไปเกือบ 90% แล้วคือเหลือแค่ก็คือ diversify ได้ดี 90% แล้วเหลือ unsystematic ประมาณแค่ 10% เท่านั้นเองแล้วถ้าคุณใช้ไปถึง 30 ตัวนะเรียกว่าแทบจะไม่เหลืออะไรเลยตัวที่มันเป็น unsystematic แค่ 30 ตัวนะคือบอกว่าไม่ต้องลงขนาดหุ้นทั้งตลาดก็ได้เอาแค่นี้พอแต่ให้มานั่งวิเคราะห์หุ้น30 ตัวนี่ก็คงเยอะนะไม่น้อยถูกไหมและสิประเด็นหนึ่งจะเห็นว่า A กับ M เนี่ยมี total risk ไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ได้รับผลตอบแทนเท่ากันถูกปะแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะดูว่าควรจะได้รับผลตอบแทนชดเชยเท่าไหร่เขาดูที่ systematic risk หรือดูที่ total risk ดูที่ systematic risk ถูกปะเพราะว่า A กับ M มันมี systematic risk เท่ากันจึงได้รับผลตอบแทนเท่ากันถูกปะแต่ A มันมี total risk มากกว่า M ใช่ไหมแต่ส่วนที่มากกว่าที่เกิดจาก unsystematic risk เขาบอกว่าตลาดไม่ได้รับผลตอบแทนชดเชยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณแค่จัดสัดส่วนเหมือนก็ได้ M แล้วแต่คุณไม่ทำเองถามว่าแล้วใครจะไปให้ผลตอบแทนคุณชดเชยเพราะคุณเลือกที่ไปเสี่ยงเองโดยที่มันไม่ได้ประโยชน์ฉะนั้นไอเสี่ยงที่มันหนีไม่ได้มันถึงจะได้ผลตอบแทนชดเชยถูกไหมไอ systematic risk มันหนีไม่ได้คุณไปเสี่ยงตรงนั้นคุณต้องได้รับผลตอบแทนชดเชยไอเสี่ยงที่มันหนีได้แล้วคุณไม่หนีไม่ควรจะได้รับผลตอบแทนชดเชยเขาบอกว่า diversify เนี่ย cost ต่ำมากนะไม่ยากเลยคุณแค่จัดสัดส่วนใหม่ก็ได้หรือบอกว่าถ้าคุณมองง่ายๆคุณก็บอกว่างั้นผมก็บอกงั้นผมซื้อ market portfolio เลยได้ไหมก็คือซื้อตามสัดส่วน market portfolio ซึ่งปัจจุบันมันก็มีกองทุนให้เลือกมากมายใช่ไหมที่บอกว่าจะลงทุนแข่งกับ index ไงคุณก็ไปลงกองทุนพวกนั้นสิง่ายนิดเดียวไปคือกลุ่มที่แข่งกับ index เนี่ยเขาเรียก index fund นะแต่ no load เนี่ยเวลาเราซื้อขายกองทุนเนี่ยบางกองทุนมันมีเขาเรียกว่ามี front end fee back end fee front end คือแปลว่าตอนที่คุณซื้อไปปุ๊บเขาหักเงินเป็นค่าธรรมเนียม back end ก็คือแปลว่าตอนคุณขายเขาก็หักเงินคุณเป็นค่าธรรมเนียมเหมือนกัน no load ตรงนี้หมายถึงว่าไม่มี front end ไม่มี back end ก็คือสมมุติให้ไม่มี transaction cost ใช่ไหมครับสมมุติให้ไม่มี transaction cost มีก็น้อยมากไงมีน้อยมากมีน้อยมาก tax ก็ไม่รวมใช่
ฉะนั้น implication ของ systematic risk นะเขาบอกว่า จากที่เราเคยใช้คำนี้มาต้องเปลี่ยนแล้วนะเขาบอกว่า high risk high expected return เดิมเราใช้คำว่า high risk ความเสี่ยงสูงต้องได้รับผลตอบแทนชดเชยสูงผิดแล้วนะเราเรียนตรงนี้ผิดแล้วนะต้องบอก high systematic risk ต่างหากถึงจะได้ high expected return หรือว่าส่วนที่เป็น unsystematic risk ไม่ได้รับการชดเชยฉะนั้นเขาเลยบอกว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับไม่ได้แปลว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงเสมอไปต้องขึ้นอยู่ความเสี่ยงนะเป็น systematic หรือ unsystematic systematic risk นะครับก็คือขึ้นอยู่กับ correlation กับ market นั่นแหละถูกปะถ้ามี correlation กับ market เยอะใช่ไหมก็มี systematic risk เยอะถ้ามี correlation กับ market น้อยก็มี systematic risk น้อยอันนี้คือข้อที่2ฉะนั้นผลตอบแทนที่จะได้รับการชดเชยจะเกิดจากตัว systematic risk เท่านั้น unsystematic risk ไม่ควรได้รับผลตอบแทนชดเชยนี่คือข้อที่3อ่ะตอบสิ This impact company หรือ industry C unsystematic risk เท่านั้นถูกไหมเพราะว่ากระทบกับบริษัทหรือแค่บาง industry นั้นไม่ใช่ทั้งตลาดถูกไหมก็คือตัว unsystematic risk จริง2ตัวนี้มันตัวเดียวกันถูกไหมชื่อเดียวกันด้วยมันคือตัวเดียวกันนะครับส่วน correlation แป๊บหนึ่งนึง